มกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะขึ้นแล้วเห็นไหมครับ25%สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้นะครับก็มีเพื่อนๆ FC ถามมานะครับว่าจะวัดระดับน้ำได้อย่างไรนะครับโมดูลการวัดระดับนะครับตัวที่เขานิยมใช้กันเนี่ยนะครับก็คือเซ็นเซอร์เสียงนะครับตัวนี้เป็นอุลตราโซนิกนะครับตัวนี้นะรูปแบบการใช้งานเนี่ยนิยมใช้ในสภาวะที่เขาแห้งนะครับนิยมใช้กันกับการวัดภายใต้อุณหภูมิปกตินะครับไม่เหมาะกับอุณหภูมิที่มีความชื้นนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะเอาไปส่องลงแท้งน้ำนะครับแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราปิดฝาปิดอะไรเนี่ยนะครับมันวัดระดับได้แม่นยำก็จริงนะครับแต่ว่าพออยู่ไปนานๆเนี่ยตัวนี้ก็จะพังได้นะครับเพราะว่ามันไม่ทนต่อความชื้นนะมันไม่ทนต่ออุณหภูมิชื้นนะครับแท้งน้ำเนี่ยเวลาผ่านไปตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีไอ้น้ำขึ้นมานะครับมีไอ้น้ำขึ้นมาก็จะทำให้ตะแกรงพวกนี้นะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับก็จะชำรุดเสียหายได้แล้วก็จะเกิดคราบออกไซด์นะครับก็จะไม่เป็นที่นิยมส่วนมากนะครับจะนิยมใช้ติดกับพวกโรบอทมีการเดินนะครับมีการเดินนะครับเอาไว้พัฒนาเรื่องลอจิกนะแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้จริงๆเนี่ยนะครับต้องห่างจากความชื้นนะครับเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเซ็นเซอร์ใช้งานได้จริงนะครับทนต่อความชื้นทนต่ออุณหภูมิได้ประมาณหนึ่งนะครับเป็นชุดเซ็นเซอร์สำเร็จรูปนะตัวนี้แต่ว่ามันเล็กนะครับถ้าเราจะไปวัดแท้งน้ำใหญ่เนี่ยวัดไม่ได้นะครับนี่นะครับหลักการเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับไม่ได้มีเซ็นเซอร์อะไรมากนะครับเขาใช้หลักการให้ไฟฟ้านะครับเดินผ่านน้ำไปนะครับซึ่งน้ำมีความต้านทานประมาณสัก 100,000 โอห์มนะตามที่เราได้เรียนรู้กันไปคลิปหนึ่งนะครับ EP ไหนไม่รู้นะครับตัวนี้นะแต่ว่ามันเล็กมากนะครับใช้ในห้องทดลองได้นะครับใช้ในห้องทดลองฝึกเขียนลอจิกได้นะครับฝึกเขียนลอจิกได้แต่ว่าถ้าไปใช้จริงๆก็ใช้งานได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้นะครับเหมาะกับการฝึกเขียนลอจิกนะครับแต่จะนำไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับเราจะต้องให้ห่างจากความชื้นนะครับตัวนี้นะอุลตราโซนิกนะครับผมก็เคยทำอยู่นะตัวนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่ประโยชน์ก็สูงอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ไปโฟกัสมันมากนะครับตัวนี้นะคราวนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับขออนุญาตแชร์เป็นแผนภาพเนาะขออนุญาตใช้แผนผังนะครับเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นระบบออฟไลน์นะครับมีเพื่อนน้องๆนี่แหละนะครับถามมาบอกว่าอยากจะทำตัวนี้นะครับให้แสดงผลเป็นเกรดนะครับระดับ 25% 50% 75% 100% เนี่ยนะครับจะทำยังไงดีนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับเขาเป็นระบบออฟไลน์นะครับออฟไลน์ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ขั้นตอนการทำงานกันเนาะอันนี้เป็นภาพเพื่อนๆ FC ส่งมานะก็ขออนุญาตใช้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองไล่ขั้นตอนการทำงานก่อนนะไฟ VIN อยู่ทางนี้นะ5โวลต์นะครับอันนี้ไฟบวกนะครับไฟลบนะครับไฟบวกไปไหนบ้างนะครับไฟบวกก็ไปเลี้ยงหลอด LED ทั้งหมดเลยนะครับเลี้ยงหลอด LED ทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปลงน้ำนะครับไปลงที่แท้งน้ำเลยเอาลงไว้ที่ระดับต่ำสุดนะครับระดับต่ำสุดเลยเนี่ยนะครับคราวนี้หลักความต้านทานก็คือน้ำเนี่ยมันมีความต้านทาน 100,000 โอห์มโดยประมาณนะ 100,000 ถึง 140,000 โอห์มโดยประมาณนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับน้ำเนี่ยนะครับมีความต้านทานประมาณสัก 140K นะครับหรือประมาณ 140,000 โอห์มนะครับถ้าเราป้อนไฟ5โวลต์ลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีกระแสผ่านได้จำนวนมิลลิแอมป์เล็กๆนะครับผ่านไปตามสายไฟต่างๆเนี่ยนะครับที่เราลงระดับไว้นะครับเมื่อไฟลงมา5โวลต์นะครับมันก็จะวิ่งขึ้นไปได้5โวลต์เหมือนกันแต่ตอนมันวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ได้กระแสไปมากนะครับเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าถูกดรอปไว้ด้วยน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมีความต้านทาน 100,000 โอห์มนะ 140,000 โอห์มเนี่ยโดยประมาณมันก็จะวิ่งไปปั๊บนะครับไปไบอัสทรานซิสเตอร์ที่ขา B ตามที่น้องเขาได้ออกแบบไว้นะพอไปไบอัสที่ขา B ปั๊บนะกระแสไฟนะครับที่มารอที่ขา C เนี่ยเขาจะวิ่งไปที่ขา E ขา E ไปไหนนะครับขา E ก็ลงกล่าวนะครับครบวงจรหลอด LED ก็จะสว่างนั่นเองนะตัวนี้เป็นระบบออฟไลน์นะครับก็สามารถตรวจจับระดับน้ำได้เหมือนกันเราจะเอาระบบนี้นะครับไปทำบน Blink Cloud เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ
วิธีการนะครับเราจะต้องตรวจจับแรงดันให้ได้ก่อนตรวจจับแรงดันให้ได้สัก5โวลต์นะครับมันถึงจะตรวจจับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จบนบิงคลาวด์ได้หรือเอาไปสร้างลอจิกได้นะครับคราวนี้เราจะตรวจจับตรงไหนล่ะนะครับถ้าเราตรวจจับตรงนี้นะครับมันก็จะมีสถานะเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าไฟ5โวลต์มันจะถูกป้อนมาตลอดเวลานึกออกไหมเราตรวจจับตรงนี้ล่ะตรงนี้นะครับในสภาวะแรกเนี่ยไฟ5โวลต์มันก็วิ่งมารออยู่แล้วนะครับไฟ5โวลต์ก็วิ่งมาทะลุ LED มาอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าไฟฟ้าไม่มีการไหลนะครับหลอด LED ก็ยังไม่สว่างนะเพราะฉะนั้น5โวลต์ตรงนี้มันก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับเป็นจริงผมเขียนว่า T นะครับเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผ่านมาหลัง R ตัวนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับเราจะเอาตรงนี้ไปตรวจจับก็ไม่ได้นะครับแล้วเราจะเอาตรงไหนไปตรวจจับนะครับเราจะเอาตัวหลัง E ก็ไม่ได้เพราะ E อะไรครับ E ถูกต่อไว้ที่กราวนะครับมันก็จะมีสถานะเป็น0โวลต์อยู่ตลอดเวลานะครับประมาณนี้มันก็จะได้ค่าเป็นเท็จอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเงื่อนไขแบบออฟไลน์เนี่ยนะครับการจัดวงจรแบบนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นออฟไลน์นะครับใช้ได้จริงเลยนะครับวงจรนี้นะใช้ได้จริงหลอด LED เขาจะติดนะครับถ้าเกิดว่าระดับน้ำนะครับอยู่ประมาณ 100% นะครับก็จะติดทั้ง4หลอดเลยระดับน้ำอยู่จนถึงหลอดนี้นะครับหลอดไฟก็จะติด3หลอดหลอดไฟถึงหลอดตรงนี้นะครับระดับน้ำจนถึงสายไฟตรงนี้นะครับก็จะติด2หลอดนะครับระดับน้ำจนถึง 25% นะครับก็จะติดหลอดเดียวนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าระบบออฟไลน์มันสามารถทำงานได้แต่เราจะเอาแรงดันตรงไหนล่ะนะครับเราจะเอาแรงดันตรงไหนนะครับไปตรวจจับนะครับเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จแล้วนะครับเราจะต้องปรับไดอะแกรมนิดนึงนะครับเราจะต้องย้ายตัว R ตัวนี้นะครับมาข้างหลังนะครับย้ายมาข้างหลังตรงนี้นะครับมาให้เกิดตัวต้านทานพูอัพพูดาวนะใครไม่ทันเรื่องตัวต้านทานพูอัพพูดาวนะไปดูได้นะครับที่ผมทำไว้นะครับเราจะย้ายตัวต้านทานตัวนี้มาไว้ข้างหลังนะครับเราจะต้องจัดวงจรให้เขาใหม่นะเดี๋ยวเรามาจัดวงจรในกระดาษก่อนนะสมมติว่าตรงนี้นะมันเป็นตัวต้านทานอยู่ใช่ไหมเราจะย้ายมาข้างหลังนะครับย้ายมาข้างหลังปั๊บขา E เนี่ยนะครับตรงนี้เรายังไม่เอาไปแตะกาวนะอย่าเพิ่งไปมองพวกนี้นะให้มองตัวเดียวก่อนนะครับตัวนี้เรายังไม่เอาไปแตะกาวนะขา E เนี่ยมาผ่านตัวต้านทานไว้ก่อนนะครับแล้วก็หลังตัวต้านทานเนี่ยนะครับเอาไปลงกาวได้เลยนะสัญลักษณ์กาวผมเขียนแบบนี้นะคราวนี้แหละนะครับมันจะเกิดวงจรใหม่ขึ้นมาแล้ววงจรใหม่ที่จะสามารถตรวจจับแรงดันได้แล้วนะเดี๋ยวผมขอลบก่อนนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นระดับที่ 100% อยู่ใช่ไหมนะครับไฟ5โวลต์มาปั๊บวิ่งผ่านความต้านทาน 100,000 โอห์มมาปั๊บขึ้นมาที่ขา B นะครับขา B เนี่ยไปไบอัสทรานซิสเตอร์เกิดอะไรขึ้นครับไฟฟ้าที่มารอ5โวลต์ที่หน้า C เนี่ยนะครับก็จะวิ่งมาที่ขา E นะครับขา E ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วครับเป็น5โวลต์แล้วนะไม่ใช่0โวลต์แล้วนะจากวงจรเก่าเขาเนี่ยวงจรเก่าเดิมเขาเนี่ยก็คือขา E เนี่ยมันต่อกับกาวเลยนะครับมัน0โวลต์อยู่มันก็ดีเทคแรงดันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขา E ตรงเนี้ยนะครับตอนเนี้ยมันไม่ลงกาวโดยตรงแล้วนะตรงนี้นะก่อนที่จะลงกาวมันจะมีตัวต้านทานขั้นอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวต้านทานขั้นอยู่มันก็จะเกิดการพูอัพหรือพูดาวแล้วพูอัพก็คือมีไฟส่วนที่หลังตัวเนี้ยลงกาวเนี่ยก็จะเกิดเป็น0โวลต์เราก็จะนำแรงดันตรงนี้แหละครับนะไปดีเทคนะครับไปดีเทคสัญญาณนะครับไปดีเทคสัญญาณไฮกับโลนะครับแบบนี้นะครับดีเทคไฮสัญญาณกับโลเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ค่าให้มันเลยนะครับถ้าเกิดตรงนี้เป็นไฮนะครับให้มีค่า 25% นะครับถ้าตรงนี้เป็นไฮก็ให้มีค่า 25% เมื่อตรงนี้เป็นไฮก็มีค่า 25% เมื่อตรงนี้เป็นไฮก็ให้มีค่า 25%เมื่อนำทุกตัวมารวมกันจะมีค่า 100% นะครับแต่ถ้ามันขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับลอจิกมันก็จะประมวลผลด้วยตัวของมันเองนะครับมันก็จะกลายเป็น75% 50% ตามที่เรากำหนดนะประมาณนี้นะครับจะต้องปรับไดอะแกรมใหม่ซึ่งผมเองเนี่ยไปปรับไดอะแกรมลงคอมพิวเตอร์แล้วนะก็จะได้ไปอธิบายเป็นไดอะแกรมที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเป็นไดอะแกรมที่คอมพิวเตอร์นะครับผมได้จัดวงจรมาแล้วนะครับตัวนี้ก็คือวงจรใหญ่นะครับวงจรตัวนี้เป็นวงจรจ่ายไฟนะใครไม่ทันนะครับให้ไปดูที่ regulator นะครับ
ตัวจ่ายไฟกระแสต่ำนะระบบ protection เต็มรูปแบบเลยเพราะอะไรนะครับเผื่อใครที่จะไปใช้กับแบตเตอรี่นะครับ12โวลต์โซลาร์เซลล์32โวลต์นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแหล่งจ่ายไฟนะหรือว่าใครจะใช้ฐานก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับฐาน5โวลต์นะวงจรที่ผมวาดมาแล้วนะครับปรับปรุงใหม่ทางน้ำนะครับไฟ5โวลต์มาปั๊บเลี้ยง LED ทุกหลอดเลยไฟ5โวลต์เลี้ยง LED นะครับในสภาวะแรกที่เราเดินไฟเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าทรานซิสเตอร์เนี่ยเขาไม่นำกระแสนะครับ LED เขาก็ยังไม่สว่างนะเพราะว่า LED ทำงานด้วยหลักการไหลนะครับหลักการไหลของกระแสนะกระแสไหลปั๊บเนี่ย LED ถึงจะครบวงจรนะครับไฟฟ้าก็จะสว่างขึ้นมานะไฟ5โวลต์มานะครับเลี้ยง LED ทุกหลอดเลยนะครับแล้วก็วิ่งลงแทงน้ำด้วยนะครับแทงน้ำนะครับใส่น้ำเข้าไปมีความต้านทาน 100,000 โอห์มเมื่อน้ำมีความต้านทาน 100,000 โอห์มไฟ5โวลต์เข้าไปปั๊บก็จะวิ่งนะครับในสเต็ปแรกเลยถ้าเกิดว่าน้ำเต็มแทงนะไฟจะวิ่งขึ้นได้ทุกสายเลยนะครับไฟจะวิ่งขึ้นได้ทุกสายนะครับพอวิ่งขึ้นได้ทุกสายปั๊บก็ไปไบอัสทรานซิสเตอร์ให้นำกระแสหลอด LED ก็จะติดทุกหลอดนะครับก็จะเกิดค่าตกค่อมตรงนี้นะครับค่าตกค่อมตรงนี้อยู่ที่อยู่หลังตัวต้านทานเนี่ยนะครับเราย้ายตัวต้านทานจากตรงนี้นะครับมาไว้ตรงนี้นะครับตัวต้านทานตัวนี้เป็น1K นะเดี๋ยวผมเพียนใหม่นะครับตัวต้านทาน 1K เนี่ยมันดียังไงนะครับตัวต้านทานค่าสูงตัวต้านทานค่าสูงอยู่หลังตัวต้านทานค่าสูงอยู่ก่อนกราวเนี่ยมันมีข้อดีก็คือจะทำให้จำกัดกระแสไหลลงกราวไม่เยอะนะครับจะทำให้กระแสตรงนี้ตกค่อมเยอะพอกระแสตกค่อมเยอะเนี่ยพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกไปนะครับเมื่อเวลาเราดีเทคสัญญาณเนี่ยนะครับเขาก็จะตรวจสอบสัญญาณได้ชัดเจนว่าเป็นไฮกับเป็นโลเราจะใช้แรงดันตกค่อมตรงนี้นะครับที่อยู่หลังขา E เนี่ยข้างหลังขา E มิเตอร์เนี่ยนะครับไปดีเทคสัญญาณเข้า D0 D1 D2 D3 เมื่อแต่ละ D0 D1 D2 D3 เนี่ยค้นพบสัญญาณนะครับเราก็ไปเปรียบเทียบลอจิกได้ถ้าดีเทคสัญญาณถ้า D0 มีค่าเป็นจริงนะครับให้เก็บค่าไว้ 25% นะครับถ้า D1 เป็นจริงก็ให้มีค่า 25% ถ้า D2 เป็นจริงก็ให้มีค่า 25% ถ้า D3 เป็นจริงนะครับก็ให้มีค่า 25% เหมือนกันนะครับแล้วคราวนี้ก่อนที่เราจะส่งค่าขึ้นบลิงก์เนี่ยจะต้องเอา3ตัวนี้มาเอา4ตัวนี้เอา4ค่านี้มารวมกันพอรวมกันเสร็จปั๊บได้เท่าไหร่นะมันก็จะส่งไปที่เกตเลยเกตเขาก็จะทำหน้าที่แสดงผลเป็นระดับนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนะครับเราก็จะไปจัดพารามิเตอร์บน Blink Cloud นะสเต็ปต่อไปก่อนที่เราจะมาโคดดิ้งนะครับเราได้ไดอะแกรมแล้วนะครับต่อไปเราก็ไปจัดค่าพารามิเตอร์บน Blink Cloud ก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ใช้เกตตัวเดียวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมจะสร้างเทมเพลตใหม่นะครับก็มาที่เทมเพลตนะ Water เลือกบอร์ดนะครับ ESP8266 นะครับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi กดดันนะครับได้มาแล้วนะครับจากนั้นก็ไป create data stream นะครับ data stream ก็คือใช้ตัวเดียวนะครับเนื่องจากว่าเราจะรับค่าที่ส่งผ่านมาจากบอร์ดเนี่ยนะครับเป็นค่าเดียวเลยค่าที่รวมกันมาแล้วนะครับส่วนค่าที่ detect เนี่ยเราจะต้องไปเขียนสูตรในตัวโปรแกรม Arduino นะครับไปเขียนสูตรเอาพอเขียนสูตรรวมคำนวณกันได้แล้วนะทั้ง4ตัวเนี่ยนะครับเอามารวมกันเนี่ยให้ส่งค่าขึ้นไปที่ Blink เนี่ยตัวเดียวเลยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นพารามิเตอร์วันนี้นะครับเราก็จะสร้างค่าเดียวนะครับเป็นวิชวลพินนะสร้างเป็นอะไรก็ได้นะครับตั้งแต่0ถึง100นะครับ0ถึง100นะ0ถึง100นะครับใช้พอร์ต V0 นะพิน V0 นะครับกด create นะครับได้แล้วนะครับจากนั้นก็ไปที่เว็บแดชบอร์ดนะครับเลื่อนตัวแสดงผลที่เป็นเกจมานะครับเกจตัวนี้นะจับมาเลยนะครับไปตั้งค่านะครับใช้พารามิเตอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับปรับได้ไหมเนี่ยนะครับตรงนี้นะปรับสีได้นะครับปรับเป็นเรเดียนนะครับเขาก็จะมีให้เลือกอยู่นะครับเราจะเอาจากน้อยไปมากแล้วก็เลือกเอานะครับผมเอาแล้วก็แก้ไขนะครับจากนั้นสีตรงนี้นะครับผมก็เลือกเป็นสีแดงนะครับถ้าเต็มให้เขียวนะเดี๋ยวนะถ้าเต็มให้เขียวถ้าเต็มให้เขียวส่วนค่าตรงนี้นะครับค่าตรงนี้เอาให้แดงนะครับก็จะมีทั้งเขียวและแดงนะแบบนี้นะเกรดของเรานะครับเนี่ยครับ
ถ้าเกิด14เขาก็จะแดงครับเขาก็จะค่อยๆเขียวขึ้นนะเนี่ยครับปรับตรงนี้เลยนะครับปรับตรงนี้นะการปรับอะไรก็ไปดูเอานะเราได้มาแล้วนะครับตรงนี้เราได้ V0 มาแล้วจัดวงจรก็เดี๋ยวเราไปจัดตามไดอะแกรมนี่แหละนะครับจัดวงจรก็จัดตามไดอะแกรมนี่เลยนะครับโอ้โหมีทรานซิสเตอร์ตั้ง4ตัวเนี่ยมีตัวต้านทาน4ตัวมีLED นะครับ LED ก็ใส่4ตัวไปเลยก็ได้นะครับประมาณนั้นนะวิธีการเขียนโค้ดนะครับทำยังไงง่ายๆเลยครับก็เปิดเวลาที่เขามีอะไรอัปเดตนะเราก็อัปเดตไปนะครับเปิดขึ้นมาเขามีอัปเดตนะครับโค้ดตัวนี้มาจาก EP 9นะครับ EP 9ก็คือการlimit current bias นะครับไปดูนะสามารถเลี้ยงความเร็วมอเตอร์รถบังคับหรือทำอะไรได้ต่างๆมากมายเลยนะครับใครอยากได้กระแสสูงนะครับก็ขนานทรานซิสเตอร์หรือขนานมอสเฟตเนี่ยรวมกันไปเลยแล้วก็แยกออปโต้เนี่ยแยกออปโต้ไบอัสไปเลยนะครับก็จะได้กระแสจัดโหดจัดเต็มเลยนะครับนั่นผมได้แล้วนะครับเรื่องของการทำระบบต่ำตัดที่ผมจะเอาไดพลังงานไปเข้า UPS นะครับจากนั้นผมจะเอา UPS เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยไปเลี้ยงตู้เย็นเลยซึ่งตู้เย็นเนี่ยนะครับมันกินไฟประมาณสัก100 วัตต์นะครับก็ครอบคลุมผมจะลองใช้วิธีนี้นะครับในการประหยัดไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านผมมีความใช้ไฟอยู่ประมาณเดือนละ500 บาทนะผมก็อยากจะประหยัดงบประมาณลงนะครับค่าไฟแพงนะพลังงานแสงอาทิตย์เป็นคำตอบนะศึกษาเพิ่มนะครับศึกษาเพิ่มโค้ดนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะ Your Wi-Fi นะครับใส่ Wi-Fi ของตัวเองนะครับโค้ดโปรเจกต์นะครับตรงนี้เรายังไม่ได้ใช่ไหมไปเอามานะครับไปที่ตรงนี้เราได้แล้วเนาะเราก็ไปที่โปรเจกต์นะครับเดี๋ยวเซฟก่อนนะครับเซฟไปที่แว่นขยายนะครับจากนั้นก็โปรเจกต์นะครับโปรเจกต์เราจะสร้างใหม่นะครับโปรเจกต์ใหม่สร้างใหม่สร้างไม่ได้ครับเขาให้สูงสุดได้แค่2โปรเจกต์นะจากนั้นผมลบก่อนนะครับลบนะครับลบโปรเจกต์นี้ไม่เอานะครับ eraser delete ไปdelete แล้วสร้างใหม่นะครับเขาให้ได้แค่2นะครับไป new นะครับ new device แล้วก็ from template เลือกนะครับตัวนี้นะ water level นะครับ create นะครับได้มาแล้วนะครับโค้ดโปรเจกต์นะ copy มานะครับไปที่วางทับลงไปได้มาแล้วนะครับ water level นะจากนั้นนะครับเรามาดูที่ตัวไดอะแกรมของเรานะครับเราจะเอาตรงนี้ไป detect นะครับอาจจะเป็นเราอาจจะตั้งชื่อว่าตรงนี้detect 100% นะครับตรงนี้ detect 75% detect 50% detect 25ก่อนที่เราจะเลือกใช้ว่าเราควรจะใช้พอร์ตไหนนะพอร์ต D0 D1 D2 D3 D4 เนี่ยจนถึง D8 เนี่ยนะครับอย่างน้อยนะครับเราจะต้องรู้ว่าพอร์ตไหนนะครับเขามีแรงดันลอยขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกใช้พอร์ตที่มีแรงดันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับการที่เขาจะตรวจจับนะครับค่าเป็นจริงนะครับกับเป็นเท็จเนี่ยนะครับเขาจะมีความผิดเพี้ยนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลต่อการประมวลผลนะครับD0 ไม่มีนะครับ D1 ไม่มี D2 ไม่มีนะครับD3 นะครับ D3 มีเห็นไหมครับ D3 มีมันมีได้ยังไงนะครับ D4 มีเห็นไหมครับมีได้ยังไงนะครับD5 มีไหมนะครับ D5 ไม่มีนะครับ D6 ไม่มีนะครับ D7 ไม่มี D8 ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอร์ต D4 กับ D3 เนี่ยนะครับเราจะนำมาใช้การตรวจจับแรงดันเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาตรวจจับค่าเป็นจริงกับเป็นเท็จไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นไฮตลอดเห็นไหมแล้วพอร์ตพวกนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับงานยังไม่ได้เกิดนะครับเดี๋ยวลองไปเขียนดูนะครับเนี่ยพอร์ต D3 กับ D4 เนี่ยมันเป็นไฮตลอดเลยนะครับแม้กระทั่งเราไปสั่งให้มันโลมันก็ไม่โลนะอาจจะเกี่ยวกับบอร์ดเสียก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเลือกใช้พอร์ตไหนนะครับมาตรวจจับค่าเป็นจริงกับเป็นเท็จเนี่ยนะครับ
อย่างน้อยเราจะต้องวัดดูก่อนนะสัญญาณทางไฟฟ้านะครับกรณีนี้นะครับผมจะใช้5 6 7 8นะเพราะว่า5 6 7 8เนี่ยนะครับเขาไม่มีแรงดันโผล่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมไปใช้พอร์ต5 6 7 8นะในการเขียนโปรแกรม define ชื่อตัวแปรแล้วตามด้วยชื่อพอร์ตนะครับชื่อตัวแปรพอร์ตแล้วตามด้วยชื่อพอร์ตนะผมกำหนดให้เป็น water นะครับ water 100นะครับ water 100เนี่ยผมให้ใช้พอร์ต D5 นะจากนั้นก็ก๊อปเลยนะครับ water 75นะครับผมให้ใช้พอร์ต D6 นะครับwater 50ผมไม่ใช้พอร์ต D7 นะครับwater 25%นะครับผมไม่ใช้พอร์ต D8 นะจากนั้นนะครับมาเซตอัพนิดนึงนะครับเซตอัพพินโหมดก๊อปเลยนะครับพินโหมด75นะครับ50 25นะครับจากนั้นมาเขียนสูตรนะครับง่ายๆนะครับโค้ดก็ไม่มีอะไรนะครับได้แล้วwater 25จากนั้นมาเขียนสูตรเลยนะครับแล้วก็มากำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับint อะไรล่ะผลรวมนะครับวิธีการนะครับเราก็จะใช้ค่าเป็นจริงกับเป็นเท็จนะครับมารวมกันนะครับถ้าเป็นจริง4ตัวนะครับก็มีค่าเท่ากับ4คือพูดง่ายๆถ้าเป็นจริง1ตัวนะครับก็มีค่าเป็น1นะแล้วก็มากำหนดเลยครับผมกำหนดผลรวมก่อนนะครับ level sum เท่ากับ0นะครับทุกครั้งที่ลูปมาให้ level sum เท่ากับ0นะครับจากนั้นนะครับเราก็มากำหนดตัวแปรอีกนะครับให้เก็บไว้เป็นตัวเลขนะครับlevel นะครับ100%นะครับ level 100นะครับเท่ากับdigital read นะครับอ่านพอร์ต water 100นะครับ water 100นะทำไปwater 75นะครับเลเวล50นะครับเท่ากับนะครับเราได้แล้วนะครับหมายความว่าอะไรนะครับขั้นแรกตอนที่เปิดโปรแกรมมาเนี่ยนะครับตอนที่โปรแกรมทำงานเนี่ยผลรวมจะเท่ากับ0อยู่นะครับจากนั้นนะครับกำหนดตัวแปรขึ้นมาเลเวล100เนี่ยนะครับตัวแปรที่เป็นเลเวล100เนี่ยเก็บค่า01ที่อ่านได้จากพอร์ต water 100 water 100ก็คือ water 100ก็คือพอร์ต D5 นะครับเนี่ยประมาณนี้นะก็คือพูดง่ายๆก็คือเลเวล100เนี่ยอ่านจากพอร์ตที่ detect 100% detect 75 detect 50 detect 25เนี่ยตามลำดับนะจากนั้นเราก็มาเอาเลยนะครับให้ level sum นะครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับ level 100บวก level 75บวกเลเวลเท่าไหร่ครับ50บวก
25นะครับแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็สมมุติค่าได้นะครับสมมุติอะไรสมมุติว่าน้ำยังไม่เต็มทุกถังนะครับเนี่ยครับสมมุติว่าน้ำยังไม่เต็มถังนะน้ำอยู่ครึ่งถังอยู่อันนี้ก็ได้เท่ากับ1ใช่ไหมเวลาที่เกิดแรงดันมานะครับพูดง่ายคือเลเวลซัมเนี่ยก็เท่ากับ4ตัวนี้บวกกันก็ตอนนี้เลเวลซัมเท่ากับ2แล้วนะสมมุติว่าเท่ากับ2เนี่ยนะครับเราจะไปแสดงบนบิงคลาวเนี่ยนะครับเราจะไปแสดงบนบิงคลาวเนี่ยได้ 50% นะครับเราจะทำยังไงนะครับเราจะทำได้ 50% เนี่ยเราจะต้องมีการคูณนิดนึงนะครับก็อะไรล่ะก็เอาเลเวลซัมเนี่ยมาคูณ100แล้วก็หารด้วย4เพราะว่ามันมี4ตัวนึกออกไหมมันมี4ตัวเนี่ยทั้งหมดนะครับสั้นๆนะครับนี่เราก็เอาตรงนี้มาเลยนะครับวางลงไปนะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับ Blink Visual Light เนี่ยหมายถึงส่งค่าจากเนี้ยนะครับขึ้นไปที่ Blink Cloud นะครับเราก็ผ่านพอร์ต V0 ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับใช้ค่า Level 3นี่แหละถ้าเราส่งค่าไปแบบนี้นะครับมันก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับตอนนี้มันก็ส่งค่าไปเท่ากับ2เพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้มีการแปลงจาก2เนี่ยเป็น 50%เพราะฉะนั้นเราก็เอาlevel sum นะครับคูณ1คูณอะไรล่ะคูณ100นะครับแล้วก็หาร4นะคอมพิวเตอร์จะได้คำนวณได้ถูกต้องนะครับวงเล็บนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับได้แล้วนะครับตอนนี้ถ้าเราอัปโหลดไปเนี่ยนะครับลองอัปโหลดไปนะครับโค้ดถูกต้องไหมโค้ดไม่ถูกนะผิดโหมดผิดนะลืมเครื่องหมายเซมิโคลอนอีกนะครับผิดนะครับพิมพ์ผิดบ่อยนะพิมพ์ผิดบ่อยๆนะครับก็ตรวจสอบแก้ไขนะlevel sum level sum ตัวใหญ่นะครับผิดนะครับตัวนี้คูณ100นะครับวงเล็บตรงนี้ได้ไหมนะครับน่าจะได้แล้วล่ะนะครับได้นะครับเขียนได้ตอนนี้เท่ากับ0อยู่นะโปรเจกต์ออนไลน์หรือยังออนไลน์นะครับเท่ากับ0นะครับเดี๋ยวเราก็ไปทดสอบนะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับว่าได้ผลไหมนะครับเรามาดูวงจรกันนะครับวงจรนะครับดูบล็อกไดอะแกรมเลยนะสายอย่างนี้ยุ่งเหยิงนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้นะครับจะเพิ่มเติมให้นะครับตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานสำหรับ pull up pull down เนี่ยนะครับใช้ค่าสักประมาณ 10K นะครับกำลังสวยนะ 10K นะครับ 10K กำลังสวยนะครับถ้าเกิดว่าแรงดัน5โวลต์นะหมายถึงว่าตรงนี้แรงดัน5โวลต์นะครับแต่ถ้าหมายถึงว่าแรงดัน Vin 5โวลต์นะใช้ตัวต้านทานค่าเยอะๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับมีใช้แรงจ่ายที่เป็นแรงจ่ายภายนอกนะครับอย่างเช่น30โวลต์ใช้ regulator ดรอปลงนะครับไฟที่ลงน้ำเนี่ยนะครับควรจะใช้ให้อยู่ประมาณสัก5โวลต์นะครับถึงจะเข้าพอร์ตพวกนี้อ่านได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับในการเพื่อช่วยนำกระแสนะครับมันจะมีกระแสผ่านสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นอะไรนะครับมันจะมีกระแสผ่านสูงมากนะครับพอกระแสผ่านสูงมันก็จะวิ่งเข้าพอร์ตด้วยกระแสที่สูงมากนะครับมันก็จะทำให้บอร์ดอาจจะพังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการแบ่งแรงดันนะครับแบ่งแรงดันที่หลังขา E เนี่ยนะครับแบ่งแรงดันนิดนึงให้ได้5โวลต์นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เกิน5โวลต์หรือไม่เกิน3โวลต์นะใช้ซีเนอร์ไดโอดก็ได้ใช้ซีเนอร์ไดโอด3โวลต์มากำกับก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างตรงนี้นะครับดูบล็อกไดอะแกรมนะขั้นแรกนะครับถ้าเราเติมน้ำลงไปเนี่ยถ้าเราเริ่มเติมน้ำเลยนะสมมุติว่าน้ำมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาใช่ไหมครับ
25%เนี่ยจะติดก่อนเพื่อนนะครับหลอดแดงไปไหนไฟก็จะข้ามมาที่ 25% ได้ 25ก็ไปไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับแต่ LED 25% ก็คือหลอดแดงเนี่ยนะครับเขาก็จะติดเป็นหลอดแรกนะครับก็จะแล้วก็ไปจบกระบวนการที่กราวนะครับก่อนถึงกราวเนี่ยจะมีตัวต้านทานนะครับขั้นไปที่อะไรล่ะอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะผมเปลี่ยนไปเป็นD8 นะครับอันนี้ D8 ไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่ detect แต่ละพอร์ตนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับถ้าเกิดว่าทรานซิสเตอร์นำกระแสเนี่ยนะครับทรานซิสเตอร์เริ่มนำกระแสนะไฟ LED ก็จะติดนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับยังนะครับยังลองค่อยๆเติมน้ำนะไม่ได้3 โวลต์น้อยเกินไปนะครับ3 โวลต์เนี่ยไฟเจอความต้านทาน100,000 โอห์มมิลลิแอมผ่านต่ำ LED ก็ไม่สว่างนะครับพอ LED ไม่สว่างเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับยังเดี๋ยวเราลองวัดไฟดูก่อนนะครับไฟไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้างนะครับอาจจะต้องเพิ่มไฟเป็นสัก5 โวลต์ 6 โวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับไฟ5 โวลต์ไม่น่าได้นะเจอน้ำความต้านทาน100,000 โอห์มเข้าไปเนี่ยไฟที่มาไบอัสขึ้นมายังสีแดงนะครับเนี่ยเขาวิ่งมาได้ 0.4 โวลต์เองน้อยมากนะครับไฟที่ลงน้ำก็น้อยนะไฟที่ลงน้ำเนี่ยได้ 0.6 นะครับ 0.6 เพราะว่าเขาพยายามจะวิ่งเหมือนกันแหละนะครับเดี๋ยวผมปรับไฟใหม่นะครับปรับแหล่งไฟใหม่นะไม่เอาไฟคอมพิวเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมถอดออกนะครับไฟมาพอร์ต D8 4 โวลต์นะครับ4 โวลต์แล้วทำไมยังไม่เป็นไฮอีกเนี่ยเห็นไหมไฟมาพอร์ต D8 แล้วนะครับเราเติมน้ำไปเนี่ยอันนี้ได้ผลนะครับแต่ว่าบนสเกลยังไม่ขึ้นนะครับบนสเกลยังไม่ขึ้นนะตรงนี้จริงๆต้องขึ้นเป็น25แล้วนะเกจจะไม่ขึ้นเกจจะต้องขึ้นเป็น 25% นะครับเพราะว่าติดหลอดหนึ่งรู้ละเกิดจากสาเหตุอะไรเนื่องจากว่าการทดลองนี้นะครับมันจะมีบั๊กอยู่ตรงนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของตัวต้านทานเนี่ยนะครับตัวต้านทานในการรีดประจุนะครับจริงๆมันจะต้องใช้ตัวต้านทานค่าสูงมากนะครับหรือตัวต้านทานประมาณสัก 20K นะครับแต่ว่าของที่ร้านเนี่ยไม่มีนะครับมันจะเป็นตัวต้านทานที่ช่วยในการดีเทคสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ผมจัดวงจรครบนะครับใช้แหล่งจ่ายไฟนอกครบแล้วนะครับไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะโค้ดก็ตัวเดิมเลยนะครับตอนนี้นะครับสังเกตว่าผมเติมน้ำที่เลเวล1แล้วเนี่ยนะครับหลอดไฟเลเวล1ก็ติดนะครับอันนี้คือระบบออฟไลน์นะครับพอระบบออนไลน์เนี่ยนะครับผมเสียบสายตัวนี้นะสาย Detect นะครับไปที่ D8 นะครับD8 ก็ติดเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมถอดออกนะครับก็หายนะครับก็ติดนะครับแนะนำนะครับสำหรับใครที่จะทดลองนะครับตัวต้านทานตรงนี้นะครับหรือเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเอามาไว้ตรงที่หน้าพอร์ตตรงนี้ลงกราวเนี่ยใช้ตัวต้านทานประมาณสัก 20K นะตัวต้านทานประมาณ 1K เนี่ยมันจะดีเทคสัญญาณช้านะครับประมาณนั้นนะมันอาจจะทำให้กระแสลงกาวเยอะนะมันก็เลยไม่ได้ตรงนี้นะครับข้อเสียของการใช้ดิจิตอลรีดนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับประจุมันจะรีดช้านะครับประจุเนี่ยมันจะขึ้นลงช้านะครับบางจังหวะมันก็มานะครับเนี่ยบางจังหวะมันก็บางจังหวะมันดีมันก็ดีนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทดลองอยู่ที่บ้านนะครับหรือจะทำโปรเจกต์นะครับตัวต้านทานตรงนี้ใช้ค่า 20K นะตัวต้านทานตรงนี้นะครับควรจะใช้สัก 20K นะจะทำให้สัญญาณวิ่งเข้าตัวนี้ไปดีเทคเจอเร็วนะ
จากเมื่อสักครู่นะครับเวลาเราที่เติมน้ำเข้าไปเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าวงจรเนี่ยเขาทำงานได้ดีในระบบออฟไลน์ก็คือมีกระแสไฟฟ้าผ่านน้ำนะครับวิ่งไปไบอัสนะครับทำให้หลอดแดงหลอดเหลืองหลอดน้ำเงินเนี่ยติดเรียบร้อยแต่ปัญหาของเราเนี่ยก็คือว่านะครับเนื่องจากว่าเราใช้คำสั่งดิจิตอลรีดนะดิจิตอลรีดคือจะอ่านค่าเป็นจริงกับเป็นเท็จได้อย่างเดียวนะครับมันก็คืออ่านค่าเป็นจริงนะครับกับเป็นเท็จได้นะครับการที่เขาจะอ่านค่าได้เสถียรและรวดเร็วเนี่ยครับตัวต้านทานตำแหน่งนี้นะครับอย่างน้อยต้องมี 20K นะครับตรงนี้นะผมให้ว่า 20K นะแบบนี้นะใช้ 20K นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบแค่ตัวเดียวเลยนะครับอ่านค่าได้ 25% กับ0ไหม 25% กับ0ไหมนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำไปนะครับเดี๋ยวเราก็สูบน้ำออกเราเติมน้ำไปเดี๋ยวเราสูบน้ำออกนะเขาจะดีเทคสัญญาณได้เร็วไหมเดี๋ยวผมป้อนไฟเข้ามานะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์ของเราไม่ครบนะถ้าเขาเนี่ยเห็นไหมเขาทำงานผิดพลาดเห็นไหมครับจริงๆเขาได้ 75% แล้วนะจริงๆเนี่ยมันไม่เซตศูนย์นะเซตศูนย์แล้วนะเนี่ยเซตศูนย์แล้วนะครับอันนี้เขาทำงานผิดพลาดนะครับเดี๋ยวเติมน้ำไป25%แล้วเห็นไหมครับอันเนี้ยถ้าวงจรตัวนี้เราใช้ดิจิตอลรีดนะครับตัวต้านทานที่เกี่ยวกับการพูลอัพพูลดาวเนี่ยนะครับควรจะใช้ค่าสัก 20K นะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือหลอดแดงติดแล้วคราวนี้ผมจะสูบน้ำออกนะครับสูบน้ำออกจนกระแสไฟฟ้าเขาไม่วิ่งแล้วครับผมสูบน้ำออกนะให้เขาดีเทคสัญญาณลงเองนะไม่ต้องเอานั่นก็ได้นะเอานี่เลยเนี่ยครับเห็นไหมครับพอสายไฟหมายถึงว่าพอไฟฟ้าไม่วิ่งก็เปรียบเสมือนน้ำแห้งนั่นแหละนะครับมันลงเองเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็คือถ้าอุปกรณ์ผมครบนะพอมาใหม่เห็นไหมครับก็ขึ้นเองเห็นไหมครับที่หน้าจอขึ้นเองนะครับพอน้ำแห้งลงเองนะครับเนี่ยก็คือผมจะคอมเมนต์ไว้เลยนะครับใครที่มาดูคลิปนะถ้าจะใช้คำสั่งดิจิตอลรีดนะครับถ้าจะดีเทคสัญญาณให้เร็วนะครับแล้วก็มั่นคงแบบเรียลไทม์เลยนะแบบพอเป็นโลก็คือโลพอเป็นไฮก็คือไฮเนี่ยนะครับตัวต้านทานพูลอัพพูลดาวเนี่ยจะต้องใช้ประมาณสัก 20K ในการรีดประจุลงกาวด้วยนะครับก็คือตัวต้านทานตรงนี้นะตัวต้านทานที่ก่อนที่จะไปพอร์ตเนี่ยนะครับจากพอร์ตมานี่แหละนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือลงกาวเนี่ยตรงเนี้ยใช้สักค่า 20K ขึ้นผมจะใช้ประมาณสัก 20K นะครับประมาณนั้นแต่ว่าเนื่องจากว่า 20K มันมี2ตัวนะครับก็เลยจะใช้แค่นี้แต่จริงๆถ้าเราเอา 20K มาใส่ทุกตัวเลยเนี่ยตรงนี้นะ 20K นะครับตรงนี้ก็ 20K นะตรงนี้มันจะดีเทคแรงดันได้เร็วมากนะครับเป็นไฮกับเป็นโลเลยนะครับแต่ถ้าใครตัวต้านทานไม่ครบนะครับก็ไปใช้คำสั่ง Analog Read แล้วก็ไปกำหนดเงื่อนไขได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นก็ไปต่อยอดกันเอานะครับเดี๋ยวผมลองสูบน้ำออกหมดก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะศูนย์แล้วนะพอผมเติมน้ำไปนะครับเติมน้ำนะครับเติมน้ำนี่นะผมค่อยๆเติมไปจนน้ำเขาเป็นทางเดินไฟฟ้าหากันได้เขาก็จะมีค่าเป็นไฮขึ้นมาหายยังหายแล้วนะครับแต่อันนั้นยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นดีใส่ไปใหม่อีกนิดนึงยังไม่ขึ้นขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยขึ้นแล้วนะครับจนเขาได้ที่เหมือนกับว่าถ้าเขาได้ที่ของเขาเขาจะขึ้นนะครับจนแรงดันที่มันลงเข้าไปเนี่ยจากนั้นผมสูบออกนะผมสูบออก1 เข็มนะครับผมสูบออกสูบออก1 เข็มนะครับลงแล้วเห็นไหมครับเนี่ย
อันนี้ก็คือดีเทคสัญญาณด้วยใช้ระบบนี้นะเติมลงไปครับเติมลงไปจนแรงดันเขาได้ที่จนกระแสไฟวิ่งได้ที่จนดีเทคว่าเป็นไฮเขาก็จะขึ้นมานะครับแต่ไฟอันนี้ติดแล้วนะครับแต่จริงๆต้องเห็นไหมครับขึ้นแล้วเห็นไหมครับจนเขาเสถียรแล้วครับเหมือนประจุเขาเสถียรแล้วจนเขาพอร์ตคนพบว่าเป็นไฮเขาก็จะขึ้นมานะครับเห็นไหมมันขึ้นแล้วขึ้นเองแล้วนะจากนั้นผมสูบออกนะครับสูบออกนะครับเห็นไหมพอสูบออกเป็นเทสแล้วนะครับสูบออกเป็นเทสแล้วนะครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านได้น้อยไงแต่อันนี้ยังโชว์ว่าติดอยู่นะแต่ติดน้อยลงแต่พอผมเติมน้ำเข้าไปนะครับพอน้ำจนถึงขั้นเขาครับเขาก็จะติดขึ้นมาใหม่จนเขาดีเทคกันได้ที่แล้วครับเติมไปอีกนะขึ้นยางนะครับขึ้นช้าอยู่ขึ้นแล้วนะครับตอนขึ้นช้านะครับแต่ตอนลงเร็วนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาก็รอกระแสของเขานะครับในการดีเทคก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวต้านทานค่าสูงเนี่ยจะดีเทคสัญญาณดีนะครับสูบออกไปเนี่ยสูบออกนะผมสูบออกนะครับเป็นสูตรแล้วนะเติมไปเลยผมเติมไปอย่าเติมน้ำไปขึ้นแล้วเห็นไหมครับ25%นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือโชว์แค่25%นะเพราะว่าตัวต้านทานผมมีอยู่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าใครจะไปต่อยอดก็ใส่ตัวต้านทานไปให้ครบสูตรเขานะครับผมลองเติมน้ำอีกนะครับเติมน้ำไปอีกหลอดเหลืองก็ติดนะครับจากนั้นหลอดน้ำเงินจนระดับน้ำเริ่มสูงนะครับหลอดเขียวก็จะสว่างเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเต็มแล้วน้ำเต็มนะครับถ้าเรามีตัวต้านทานครบเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งขึ้นหมดเลยนะครับเขาจะวิ่งขึ้นหมดเลยแต่เนื่องจากว่าผมมีแค่ 1K นะครับตัวต้านทานไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับถ้าตัวต้านทานไม่ครบมันจะเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยตอนเนี้ยคือมันเจออยู่นะครับมันเจออยู่นะครับแต่พอหลังจากที่เราสูบน้ำออกเนี่ยหมายถึงว่าถ้าตัวต้านทานไม่ครบนะแต่ถ้าใส่ 20K pull up pull down เนี่ยนะครับจะไม่มีปัญหาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมลองสูบน้ำออกให้ดูนะครับผมสูบน้ำออกนะค่อยๆสูบออกนะครับถ้าหลอดเขียวเป็นโลนะครับถ้าหลอดเขียวเป็นโลนะครับถ้าหลอดเขียวไม่สว่างแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับไม่สว่างแล้วนะก็เหลือ75บางทีมันก็มาครับแต่ถ้ามีตัวต้านทานนี่คือจบเลยนะเดี๋ยวผมเติมไปนะครับเติมน้ำไปให้ครบ 100%มาไหมยังไม่มานะแต่ติดแล้วนะครับช้าหน่อยนะครับช้ามันอาจจะช้าแหละนี่แหละถึงบอกว่าถ้ามีตัวต้านทานค่าสูงนะในการช่วย pull up pull down แล้วรีดประจุนะให้มีการ detect สัญญาณได้เร็วเนี่ยนะครับเราจบกันไปตั้งนานแล้วนะครับเนื่องจากว่าอันเนี้ยผมต้องการให้รู้ว่าอะไรมันเป็นข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเนี่ยวงจรระดับน้ำนะระดับ1 2 3 4นะตามสายมานะครับ
ที่ผมมัดไว้นะครับไฟ9โวลต์ก็จะวิ่งผ่านน้ำเนี่ยผ่านตัวต้านทาน 100,000 โอห์ม140,000 โอห์มน้ำนะครับเป็นตัวต้านทาน 140,000 โอห์มก็จะวิ่งมากระแทกไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยก็จะดึง LED เนี่ยลงกราวนะครับสัญญาณส่วนหนึ่งก่อนลงกราวเนี่ยให้มาดีเทคแรงดันด้วยนะครับดีเทคแรงดันอ่านเข้าพอร์ตพวกนี้แต่ถ้าเราอยากจะอ่านสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับก็ควรจะใช้คำสั่ง Analog Read นะก็ไปต่อยอดกันเอานะอย่าถามผมนะเดี๋ยวผมสูบน้ำออกนะครับสูบน้ำออกเหลือ 75% แล้วนะครับเติมน้ำเข้าไปหลอดเขียวสังเกตหลอดเขียวนะกระพริบนะพอน้ำเต็มปั๊บเต็มเปี่ยมมันก็จะนิ่งเห็นไหมครับพอนิ่งปั๊บที่หน้าจอขึ้น 100% รอสักพักหนึ่งเห็นไหมครับมาแล้วนะประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือระบบลอจิกแบบง่ายๆนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับยิ่งฝึกมากนะครับก็ยิ่งเก่งนะครับเรื่องลอจิกนะระบบตัวนี้นะครับนำไปใช้ด้านไหนได้บ้างนะครับมันได้มหาศาลเลยถ้าเรารู้ว่านะครับน้ำมันต่ำกว่า 50% นะครับก็ให้ไปปั่นมอเตอร์นะครับมอเตอร์เพื่อปั๊มน้ำขึ้นสู่แท้งปั๊มไปจนกว่าจะ 100% นะครับพอ 100% ก็ให้หยุดปั๊มอะไรแบบนั้นนะครับทำได้เยอะแยะเลยนะครับก็ต้องไปต่อยอดกันเอานะตอนนี้เหลือ 75% แล้วนะหลอดเขียวไม่สว่างแล้วนะครับพอเป็น 100% นะครับหลอดเขียวก็จะติดนะครับพอติดปั๊บที่คอมนะครับที่มอนิเตอร์ก็ขึ้น 100% นะครับจากนั้นนะครับสูบออกนะครับสูบออกสูบออกไปเขียวยังติดอยู่แต่จริงๆที่หลอดเขียวเขาติดอยู่เนี่ยจริงๆเขาจะต้องไม่ติดแล้วนะครับเนื่องจากว่าที่ผมบอกไว้นะครับมันจะต้องมีตัวต้านทานค่าสูงนะครับมันจะรีดประจุได้เร็วเนี่ยอันนี้ประจุมันลงช้านะครับจริงๆ LED เนี่ยมันไม่ควรจะนำกระแสแล้วด้วยนะครับเนี่ยหายแล้วนะครับอย่างนี้นะก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่สูบไปนะครับสูบไปจน 50% ดูซิให้หลอดน้ำเงินดับหลอดน้ำเงินดับดูซิว่าเขาจะหายไหมนะครับยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นจนน้ำเขาไม่ท่วมสายนะครับพอไม่ท่วมสายเนี่ยไฟก็จะไม่นำกระแสนะครับจะนำกระแสไม่ได้พอนำกระแสไม่ได้เนี่ยนะครับไฟไบอัสก็ไม่มีนะครับเหลืออีกนิดนึงนะครับเหลืออีกนิดนึงสูบไปเนี่ยครับเห็นไหมพอตัวนี้ลดนะครับพอหลอดน้ำเงินลดเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ50นะครับพอน้ำเขาวิดลงไปนะครับจากนั้นเราเติมน้ำเข้าไปใหม่นะครับค่อยๆเติมนะ75นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ100นะครับโอ้หมดพอดีเลยนะครับ